เจอไอชินเดินมาอ้าวว่าไงวะเพื่อนโอ้ยเสือ ถูกทะลุจ้าบเลย เอาสกูลืมเพื่อนเลยอะ เรียนบ่ายเรามากี่โมง บ่าย 3 มันจะเป็นเพื่อนไหนนะแทนเรา ไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้โหนี่โอ้โห ใครความลับเยอะที่สุด โอ้โห 1 2 3 สวัสดีครับทุกคนเย้ สี่สหายรวมตัวกันเพื่อ เอาจริงปะเพื่ออะไรครับ วันนี้มีเกมมาให้เล่น เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าเกมเชื่อไหมผมกับไอชินเคยตะโกนด่ากันแรงมากตะโกนแบบซัดจนจะตายอะจะเอาแล้วอะแบบไม่ยอมกันแล้วมันใช่ซิกเพอร์ซันบ้างวะไอ้คนนี้มันน่าจะดีเว้ยมันน่าจะเหมาะสมกับกูคิดเอาเองเว้ย เพิ่งรู้วันนี้เนี่ย อ่ะเรามาเข้าเกมกันดีกว่าครับ กติกาก า แพงมากเลยอะ พี่เลโอกล่าวไว้มุกเนี้ย โอเคกติกาก็คือเดี๋ยวก็คือจูนนะครับจะยิงคำถามมาว่าใครจุดๆที่สุด เราก็ทำเพียงแค่ชี้นั่นเอง ได้ แล้วก็เดี๋ยวมาลงคะแนนกันว่า ได้ครับ ใครเป็นที่สุดของที่สุดของที่สุดของซิกเพอร์เซน แปลวันไกลมาเดี๋ยวผมจะตัด เอาเลย มาครับ อย่า อย่า เอ้ย ข้อแรกใครสายที่สุด ช้าสุดเลย สายแบบเรียน3 ชั่วโมงมาแบบเหลือชั่วโมงครึ่งแล้วอะไม่สายจนท้อแบบร้องไห้ ไม่ใช่ ข้าวเลยได้ปะ เวลาในกลุ่มมีเรื่องทะเลาะอะไรกันมันรู้ช้าสุด วันเนี้ยถ่าย ของตัวเอง นัด3 โมงครึ่ง ทุกคน นัด พร้อม เกือบ4 โมงแล้วเป็นเจ้าของงานแล้วนะ แล้วของงาน 4 โมง บางสุดท้าย เต้นบอกว่าของมันมาเร็วอยู่แล้วบอกกันว่ามาเร็วอยู่แล้ว มาบางสุดท้าย พวกมึงพูดอะไรกูไม่พูดอะไรไม่ก็ ยังจะไม่ ถ้าในพาร์ทของการรู้เรื่องอะไรต่างๆ ก็จะเป็นคนในหลังสุดเพราะว่าแบบอ๋อเหรออ๋อ ไม่เคยแบบหายนะเกี่ยวเรื่องสาย ส่วนใหญ่ถ้าหายนะ มันจะเป็นเพื่อน มันจะเป็นเพื่อนหายนะแทนเรา เพราะว่าถ้าพูดถึงสายในเรื่องการเรียนอะไรเงี้ย ไม่ค่อยนะ ก็ไม่ถึงนี่ไม่ ไม่ค่อยไม่สายเลย เพราะว่า ไม่ในกลุ่มจะรู้สึกว่าชินเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงสุดเลยจะแบบว่าอ่ะสายไปปล่อยมันไปให้มันดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนั้นครับ ใครแซ่บที่สุด อะไรอ่ะ มึงชี้ใครก่อน แซ่บในที่นี้ความหมายคือ ทุกการแซบเลย อ่า แซบทั้งแบบโหมองแล้วแบบแซบ แต่ที่กูชี้มึงเพราะกูรู้สึกว่าความแซ่บที่แบบเต้นจังหวะหัวใจตอนคัดวาร์ปเป็นคนแซ่บๆคนหนึง เต้น อย่างนี้เลยเลื่อนคอได้เลยตอนที่สงสัยเลย เอาเลย ว้าว ว้าว ไม่มันแซบในทุกๆด้านแหละแบบว่าเอาก็อย่างว่าจริงเขาเข้ามาตอนปีดึกนี้โอ้โหใครไม่พูดถึงคิดพีรวัตรไม่ได้นะ ยอมรับครับไปต่อ ใครใสที่สุด ว่าแต่เบ้าพูดเรื่องอะไรกันว่าแต่เบ้าไม่เวลาเพื่อนมันเถียงกันอะไรเงี้ยแล้วเวลามันมาที่หลังอะ ว่าแต่เบ้า มันจะเล่นแง่แบบ ไม่เหมือนเพื่อนเล่าหมดแล้วอ่ะแล้วเพื่อนก็บอกว่าอะไรนะช้า แล้วทุกวันเนี้ยก็คือยังเป็นอยู่นะโหหนึ่งในเทคโนโลยีอะตัดทิ้ง ไม่รู้ เป็น เรื่อง เป็นคุณลุง ไม่รู้เรื่อง มีมือถือไว้โทรเข้าโทรออกไง แค่นั้นเลย นะกับเรื่อง มึ ไล ง น์ ล่าสุดอะวันนั้นแบบไปกินข้าวใช่ไหมก็เห็นว่าอ่ะมันมืดนี่เลยเปิดแฟลชถ่ายวิดีโอไอ้ต้นอย่างนี้เลยมึงเฮ้ยมึงมันเปิดแฟลชถ่ายวิดีโอด้วยเหรอวะมึงอันนี้คือกูแบบกูอย่างนี้เลยอะ แบ๊วสุดยอมรับไหม แล้วกับพวกโง่มันใกล้ๆกัน พอแบ๊วไม่ยอมรับโง่ยอมรับ ถ้าคนไปเห็นแบบมาดในแบบว่าไอจีเขาคงแบบเอ้ยไม่เห็นเต้นในมุมนี้ เห็นเวลามันทำงานเห็นเวลาอะไรเงี้ยจะมีอีกลุกนึงอ่ะไปเปลี่ยนเรื่อง ใครเจ้าชู้ที่สุด โอ้โหเจ้าชู้เหรอ ขี้หลีเลยอ่ะหลี มาขี้หลีเจ้าชู้ขี้หลีผมก็ได้ จะเป็นสายหลีสายเล่นมากกว่าปฏิบัติจริงไม่ค่อยแต่เนี่ย ไม่ ไม่หนีเลยปฏิบัติจริงล้วน ไม่เอาไม่ ในที่เนี้ยก็คือเจ้าชู้แต่เป็นคนพูดได้เลยว่าเฉพาะตอนไม่มีแฟนถ้ามีแฟนก็รักเดียวใจเดียว ใครเจ้าระเบียบที่สุด โอ้โห 1 2 3 พูดยากเลยอ่ะ เจ้าเรียบหลายคนมาก ใช่พูดยากมากเลยอ่ะ ด้านไหนก่อนเนี่ยของในชินคือแบบว่าสมมติว่ารายงานหรืออะไรแบบมันต้องแบบตรงเป๊ะมันต้องแบบ แล้วก็แบบเป็นพวกวางกฎระเบียบกับตัวเองในแบบที่หลุดกรอบไม่ได้เลย ถ้าวางไว้แล้วว่าต้องไปเล่นฟิตเนสไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาจะดึงมันออกไปมันจะไม่ออกเลย มันพร้อมที่จะแบบเททุกอย่างแล้วกลับไปทำแผนเดิมที่มันวางไว้ ส่วนหอยเต้ยก็น่าจะเป็นฟิลแบบในพาร์ทงานเลยอ่ะ เรื่องความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัวด้วย ของไอ้เต้นอ่ะเป็นความเจ้าระเบียบใช้คำว่าของชีวิตเลยดีกว่าเพราะว่าไอ้เต้นอ่ะมันจากการวางแผนตัวเองทุก ใช่ในทุกเรื่องเลยนะ ตั้งแต่แบบอย่างก็คือมัน ใช่ จริง แล้วคือในกลุ่มอ่ะมันคือบ้านหลังแรกคนแรกของกลุ่มเลยคือมันวางแผนไว้แล้วมันทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วมันทำได้หมดเลยอะไรเงี้ย ตบหัวแล้วรูปหลังดีได้ ไปที่ด่าโง่อยู่เลย ไม่มีใครน้องมึงหลังกล้องเลยส่วนโดน ไม่มี ทำไมจะไม่มีเจ้าระเบียบมาก
อะไร ลาเล่น แต่กูว่าโดนมีสไตล์เป็นผู้ตามที่ดีมากกูว่ามันเป็นคนรับฟังที่ดี มันรู้ว่ามันต้องสวมบทไหนในการที่จะแบบเข้าไปในคุยให้มันแบบทุกอย่างมันโอเคลงอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้ผมบอกชิน1 2 3 คุณบทต้นแล้ว เรื่องฟิตเนสหรืออะไรเงี้ยมันชูมมากที่แบบมึงไม่หลุดเลยอ่ะ เพราะกูอยากกินมึง แล้วจากคนที่วิดพื้นท่าผู้หญิงอ่ะทุกวันนี้คือมันหุ่นแบบลีนมากหุ่นดีมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าไม่มีระเบียบจริงทำไม่ได้ ใครที่แกล้งที่สุด เพราะเราเป็นคนที่โดนเพื่อนแกล้งตกหรืออะไรเงี้ยเราไม่เคยโกรธเลย เป็นคนที่หลอดลึกมากในการที่แบบจะแกล้งแล้วโกรธอะไรเงี้ยคือชอบให้เพื่อนเล่นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับเลยชอบไปแกล้งคนอื่นเขาด้วยเหมือนกันคิดว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนเราแต่เปล่า แต่ว่าพอโตขึ้นมามันถึงทุกอย่างมันก็ปรับตามอายุ ใช่ มันดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ ไม่ปัญญาอ่อนเหมือนเดิมแหละไม่แค่แบบไม่กล้าไปเอาคนเดียวอยู่ในห้องนั่งเล่นกับหมอนเหนื่อยจังเลยเว้ย โดนแกล้งอะไรไม่เคยโกรธกันเลยมึงโกรธจริงจังไหม ไม่มี ไม่มี เลยเว้ยถ้าจะมีโกรธจริงจังอ่ะคืออีกกลุ่มหนึ่งไอ้อู๋คือกูจะมีไอ้แบงค์อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมซึ่งพวกผมจะเล่นรุนแรงมากๆแรงจนแบบไม่กล้าเอามาเล่นกับกลุ่มนี้เลยนะ ใครปาร์ตี้บ่อยที่สุด เรื่องนี้เหรอ คือเป็นคนมีชีวิตแบบมีศิลปินเป็นเรฟเฟอเรนซ์ ตอบได้ดี 7 วันปาร์ตี้ไปแล้ว แต่ น่าจะประมาณ 30ไม่ขนาดนั้นแต่ทุกครั้งคือแทบจะไม่พลาดเลยถ้ามีเพื่อนมาชวนจำได้ว่าตอนนั้นเจอมึงที่ร้านเหล้าว้าวมากเลยว้าวชินรัตน์มากว้าวจัดอ่ะ ไม่คิดว่าการที่ไปเที่ยวร้านเหล้า1 ครั้งอ่ะมันสามารถเก็บเงินไปออกทริปแบบสั้นๆพัทยาบางแสน2 ล้านได้เลย ได้เลยเว้ย นี่ก็เลยคิดว่า ยังไม่ไปดีกว่า ใช่ แต่มีอยู่วันหนึ่งเดินออกมาที่ริมถนนไม่คิดเจอไอ้ชินเดินมาอ้าวว่าไงวะเพื่อนโอ้ยคิดถึง ไม่สุดเหรอ คิดถึง สุดแล้วเหรอ เออ เต็มกราฟ กูทะลุกราฟเลย เอาสักกูลืมเพื่อนกูเลยอ่ะที่กำลังจะเดินไปหากูต้องไปแวะโต๊ะมันเลยอ่ะ ไม่ชีวิตคนเรามันก็ต้องแบบว่ามันมีอยู่แล้วเว้ยแต่เราก็เป็นคนที่เต็มที่ในการในทุกๆพาร์ทเลยถูกปะล่ะ แล้ว นี่เลย โอ้คิดถึงมากเลยว่ากอดกันหน่อยคือว่า ใครปรึกษาได้ที่สุด แต่นี้มันปรึกษาได้หมดเลยนะ ใช่จริงๆมันแบบ เป็นเรื่องเลยอะแต่เรื่องงาน คนละพา คนละเรื่อง เป็นแผนกมาเป็นแผนกถ้าเรื่องนี้เคาน์เตอร์นี้ ใช่ เรื่องการใช้ชีวิตอ่ะเรื่องนี้ ชีวิตธุรกิจการเงินก็หมดแล้วนะไอ้เติ้ล อันนี้สอบคิดนะไอ้ต้นคือเรื่องการใช้ชีวิตไอ้ชินคือเรื่องเวลามีปัญหา เพราะมันจะทำให้ผมเย็นผมเป็นคนร้อนมากไอ้โดนคือสำหรับผมนะถ้าเกิดผมอยากจะรักสุขภาพหรืออยากจะพ่นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมันหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะให้คำปรึกษาได้ดี เราเดินก่อน อ่ะ ถ้าจะปรึกษาคนแรกปรึกษาเติ้ลก่อนเลยเพราะว่าการจัดการดี แต่ถ้าพาร์ทแบบเริ่มเย็นลงแล้วก็ปรึกษาของคน ประมาณซึ่งไปนี่ชอบโลกที่ไหนวะนี่ก่อน คือไม้ปรึกษาเติ้ลนะ เรื่องธุรกิจวางแผนการเรียนคือก็แทบทุกอย่างนั่นแหละจริงส่วนถ้าตัดมาของคิดที่แบบว่าลึกในพาร์ทของการทำงานในวงการอะไรเงี้ยก็คือแบบสายตรงเท่านั้นมึงกูจะอย่างนี้ทำไงดีส่วนคนนี้ ใช่อันนี้มันเป็นซัพพอร์ตนะสำหรับกูอ่ะมันเป็นซัพพอร์ตมากอ่ะ จริงแล้วก็ในเรื่องของยิมด้วย เราเติ้ลปรึกษาใครอ่ะ ถ้าทุกคนปรึกษาเติ้ลหมดเลย เวลาเติ้ลมีปัญ เติ้ หา ลก็มองกระจกมากับตัวเอง ใช่ฮะต้นปรึกษาหมาฮะคุยกับหมาอยู่ข้างบนนะน้ำหมาแบบคุยกับหมาแทน แต่ข้อนี้ดีนะที่ ลองถามดิ เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าถ้ามึงเจอปัญหาอย่างเงี้ยพอทุกคน เขาปรึกษาใครวะ ไม่ก็คนละพาร์ทไงคือแต่ถ้าถามว่าไปคุยกับใครบ่อยสุดอาจจะคุยกับโดนหมายถึงแบบว่ามีแบบจีบปัญหาแต่โดนอาจจะเป็นเรื่องแบบเมาส์พูดกับโดนคือเมาส์จริงเมาส์แบบผู้หญิงจริงชอบส่งนู่นดูแล้วก็เมาส์ไปเลยไม่แต่ปัญหาบางครั้งก็คือสมมติว่าได้จากโดนแล้วเปาะนึงใช่ไหมก็จะมาที่ชินถ้ามีเรื่องเศร้าๆมาอะไรเงี้ยก็จะไปที่ชินส่วนใหญ่ถ้ามาที่คิดอาจจะเป็นแบบปัญหาแบบใหญ่ๆพอมาทีก็จะเป็นเรื่องแบบโหหลายเรื่องแบบเรื่องราวคือตีกันทั้งคู่อ่ะ ปรึกษากันได้สบายอะไรประมาณนั้นครับ ไม่โชคดีตรงที่ทุกคนจะรู้ปัญหาของเราอ่ะคือเพื่อนเราก็ไม่ได้มีอยู่เยอะทุกคนจะรู้ปัญหาเราก็จะให้คำอะไรเขาเรียกคำปรึกษาอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกแบบ จริงๆคือเวลามีปัญหามันแล้วแต่ฟิลเลยว่าอยากไปปรึกษาใครแล้วอยากได้ความเบาที่สุดอะไรเงี้ยเพราะบางทีมาปรึกษาผมเนี่ยบางทีมันได้ความแรงกลับไป หรือบางทีเบาอยู่แล้วอยากได้มาความแรงก็อาจจะมาปรึกษาผมไงมันแล้วแต่ณเรื่องตอนนั้นเลยไปต่อครับ ใครตอบแชทไวที่สุด อันนี้แบบโทรไปรับทุกครั้ง อุ้ยอย่ามีคำถามตรงข้ามนะ โอ้โห ไอ้นั่นจะชี้กันแล้วไอ้นั่นจะชี้กันแล้ว เตรียมหักนิ้วกลับเลยอ่ะ เรากลับมาที่นี่ก่อนดีกว่าก็คือคุณไทเทนชาลา ไปต่อครับ ใครลองแชทไว้นะ โอ้โห ไม่ต้องนับด้วย ไม่มันเป็นคนเป็นโรคส่วนตัวสูงอย่างที่บอก ไม่เขามีสติของเขาอะ พวกคุณพูดพร้อมกันดีกว่าผมไม่พูด มีอะไรเร่งด่วนอะ ให้โทรโทรยังไงก็รับ ใช่ไม่โทรไม่ได้มีเวลา
โอเคเพื่อนพูดถูกต้องเลยไม่มองว่าแอปพลิเคชัน Line หรืออะไรที่เป็นแบบแชทอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับสมัยก่อนมันคือ MSN อ่ะเราจะเล่นก็ต่อเมื่อเราว่างมันเป็นการแบบความเข้าใจคนอะไรเงี้ยอันนี้ท่านในหัวสมัยก่อนเลยนะมีอะไรจริงๆอ่ะโทรศัพท์มือถือมันก็แค่โทรมันโทรปุ๊บเราก็รับอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกเลยว่าแต่ก่อนถ้าคือขับมอเตอร์ไซค์ก็คือแบบมันก็ไม่สะดวกในการรับ ใครงงที่สุด เนี่ยตอนนี้ยังงงอยู่เลยนะ ใช่พวกเรามาทำอะไรกันเนี่ยพี่ต้ยไม่รู้เลยนะ ใครตั้งใจเรียนที่สุด ใช้เวลาคิดเลย เขาไม่มีใครเลยเนี่ย ไม่มีถ้าที่สุดในนี้นะ มึงทุกรอบเลย มึงให้ใครสอน มึงให้โดนสอน ก็คือเข้าทุกคาบทำไมทุกคาบแต่ว่าในกลุ่มคือจะต้องมีคนที่จดเลคเชอร์ อุ้ยถ้างั้นอยากเบนเหมือนกันนะ ไม่เพราะว่า คือเราเป็นคนช้าไงพอช้าปุ๊บเราต้องจด เพราะว่าอัดเสียงอะไรเงี้ยก็โดนอาจจะเป็นคนไอ้นี่หมด ง่าย เสียงทุกครั้งนะ แล้วโดน ไม่ เสี เสี ย ย ง ง เพื่ เพื่ อ อน น กูเรียนอยู่ไงอยากรู้เพื่อนคุยอะไรอัดเสียงเพื่อนเดี๋ยวกูเก็บไปฟังที่บ้านไอ้นี่มาเรียนจดบ้างไม่จดบ้างไอ้สองตัวนี้ไม่มาเลย อยากให้ทุกคนพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้องเลยทุกคนจะเข้าใจเราผิด เรามาแค่มาไม่ทัน ใช่แค่มาไม่ทันมาไม่ถึง มาปุ๊บทำไมเรื่องแล้วล่ะ อาจารย์รีบสอนนะเนี่ย นั่นดีแบบอยากเข้ามากแต่ว่าทำไมสมมติเรียนบ่ายเรามากี่โมง บ่ายสาม กูจะแต่โดนไม่ถึงนี้เลย เครียด แต่กูจำได้ว่าตอนบัญชีโคออฟอ่ะ เอาข้ามกูไป ก็โทษไม่ไหวเลยเนี่ย โอ้โหนี่หมดตัว ใครแปลกที่สุด นี่เลยนี่ ขึ้นไปดูแต่ถ้าเอาใน4คนนี้นะมีคำตอบอยู่ไปครับ มันทั้งคู่เลยอ่ะ กูว่ากูเป็นคนเบียดนะเอาจริงแล้วอะ กูก็ประมาณหนึ่ง มันลึกลับ แต่กูว่ากูเป็นพวกสุดโต่งจนดูแปลกในบางครั้ง เป็นคนที่แบบถ้ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีมวลอะไรรวมๆเยอะจะยังไม่อยากเอาไปแพร่ให้ใครรู้สึกอยากคุยกับตัวเองก่อน อันนี้บ้านเพื่อนที่รู้สึกว่าทำให้แบบกูดูแปลกนี่หรอ กูรู้สึกว่ามึงแปลกอะ เขาไม่แปลกเหมือนกู เพราะกูรู้สึกว่ามึงแปลกกูเลยไม่คิดว่ามึงแปลกแต่นี่ไอ้คำว่าแปลกมันไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีหรือมันอะไรนะผมว่ามันมีความสุดในแบบในแต่ละทางแต่ละคนใช่ผมว่าทุกคนมีจุดอ่อนหมด ทุกคนมีความแปลกในตัวเองเราเป็นมนุษย์อะเนาะมันต้องมีมุมที่แบบไม่อยากเผยกับอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ใครขี้งอนที่สุด ความสนุกของผมคือการงอนเพื่อน คือเวลาเพื่อนงอนเราเป็นคนขี้งอมาก เพราะรู้สึกว่ามันเป็นการแบบกิฟต์แอนด์เทคซึ่งกันและกัน แต่บางทีเราก็ไม่ได้คิดถึงฟิลเพื่อนว่าเรางอนบ่อยไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง ไม่คือเขาอ่ะเป็นคนที่ให้เพื่อนเต็มร้อยแต่ว่าให้ ก็คาดหวังด้วย แต่ว่าในเมื่อแบบเราให้เต็มที่เพื่อนก็แบบน่าจะให้กลับเต็มที่ บ้าง เรางอกันยังไงอะคะเวลางอน อุ้ยนี่อย่างนี้เลย ไอตอนยูเนียนมอนะแบบเดี๋ยวขอเดินยูเนียนมอต่ออีกแป๊บนึงนี่มาถึงปุ๊บอย่างนี้เลยกูขอโทษนะกูจะไม่ไปอีกแล้วกูสัญญาจับมือกูแน่นเลยบีบมือกูกันแน่นล้อมกันหมดเลยไม่ไปแล้วกูขอโทษ ไม่ใช่เลย อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย หน้าสหกรณ์แล้วหน้ามึงก็ น้ำตาไหลวะ ร้องไห้โอ้มีร้องนะ ร้อนมันกระโทน ทุกรอบ แค่มากรักมากจ แบบ ริง ว่าใส ใครสายเปย์ที่สุด ๆผมชอบเลี้ยงเพื่อนวันเกิดเพื่อนต้องเลี้ยงเพื่อนวันเกิดเราก็ต้องเลี้ยงเพื่อน เพื่อนจะให้อะไรเราไม่สนเรามีออปชั่นของเราแค่นั้นไปต่อครับ ใครขี้วีนที่สุด กูได้แชมป์ที่สุดแน่เลยเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อน นี่มันที่สุด ไม่แต่หลังๆไอทีก็คืออย่างที่บอกเลยปรับไปตามอายุจริงๆถ้าแบบว่าทุกอย่างแบบเพื่อนก็ใจเย็นลงมากขึ้นแล้วจริงแบบยิ่งผมอย่างพวกเราเวลาเห็นมันตั้งแต่เด็กๆถูกป่ะ ไม่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะ แต่มันคาดทุกอย่างมันก็โตขึ้นแล้วก็เย็นลงอันนี้ก็คือเรื่องจริง เป็นลูกคนกลางด้วยพี่ชายได้น้องสาวก็ได้อีกอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบดูงองแงที่สุดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับ ใครความลับเยอะที่สุด ชี้แบบไม่ได้คิดเลยเมื่อกี้ แต่สุดท้ายแล้วรู้ป่าวว่าความลับทุกอย่างหมายถึงว่าตอนนี้ที่มีบนโลกใบนี้นะ เพื่อนรู้หมด พวกนี้รู้หมดเพื่อนรู้หมด มันแค่เป็นดูคนที่แบบอย่างถึงยากที่สุดในกลุ่ม เรามีเซฟโซนของเราอยู่แค่เนี้ยเราไม่ได้เอาทุกเรื่องไปพูดกับใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นคนไม่ชอบไปเจรจาอธิบายกับใครด้วยไงเวลาที่มีใครเข้าใจมันยังไงมันปล่อยเลย มันจะไม่เข้าไปเทคแอคชั่นใดๆทั้งนั้น คนก็เลยมองมันแบบงงๆเดามันไม่ถูกบ้างอะไรเงี้ยครับ ใครขายขำเก่งที่สุด ขอข้อนี้ให้ต้น ข้อนี้ให้ต้นมาภาพจำเป็นต้นคือเป็นคนที่ปีนเกลียวครูสอนพิเศษทุกคน จริง ครูก็จะเอ็นดูมันบางคนเกลียดมันไปเลยก็มี แต่มันอ่ะเป็นคนที่แบบในพาร์ทของการทำงานมาถึงปุ๊บถ้าเป็นลุกแบบธุรกิจไปเลยมันก็แบบ อีกเรื่อง การ นึง เจรจาของมันก็แบบโอ้โห อีกเรื่องนึง ไม่ใช่มึงเหรอวะเนี่ย คือมันใส่ได้หลายหน้ากาก อยู่ก็เลยก็หลายหน้ากาก ใครที่บ่นที่สุด แต่จริงมึงก็ขี้บ่นนะเต้น แต่กูว่าของมึงมันแบบว่าบ่นไปเรื่อยเลย บ่นไปเรื่อยพูดไปเรื่อย ไม่คือถ้าบ่นแบบเรื่องจำเป็นไงกูไง อ่า อะไรคิดอะไร ไม่มีอะไรแค่โดนไม่ตอบไลน์สมมตินะโดนทำอะไรอยู่ไม่ตอบไลน์มึงทิ้งเพื่อนเหรอ มันมี Apple Watch ดิใส่ Apple Watch อ่ะมันเตือนตลอดใครโทรใครไลน์แม่งก็ไม่ตอบ เพื่อนไม่ตอบก็คือไลน์บ่นด้วย มึงขี้บ่นนี่มันย้ายเลย จริง ข้อสุด
จากกูนะ ถ้าจะด่ากันขึ้นคำว่าไอคิดแล้วไอคิดมึงนี่นะไอคิด สุดทุกเรื่องไงสุดทุกเรื่อง ไอ้เติ้ลเนี่ยไอ้คิดอีกแล้วเหรอ อันนี้มีคะแนนด้วยเหรอ ได้ มาดูกันว่าใครได้ ยังงงอยู่ ไม่ชอบโดนชี้มัน จะตัดนะไม่คะแนนไหม และรางวัลที่สุดของที่สุดของที่สุดของซิกเพอร์เซนได้แก่พี่เพียวค่ะ ไม่ค่อยดีใจเลย เคยจบแล้วหรอ ถ้าอยากดูอีกก็ขอคลิปหน้ามา อ่ะ เดี๋ยวทำให้ เอ อีก จริงๆแล้ววิวเมื่อกี้รอเล่นนะเสียงวิวได้ จริงๆอะรู้สึกดีมากที่แบบได้กลับมาคุยกับเพื่อนแบบพูดถึงตอนเรียนที่มันผ่านมามันก็ได้ทำให้เราแบบนึกถึงตอนนั้นด้วยไงแล้วก็ที่สำคัญคือพอมาเล่าถึงเรื่องที่สุดบางทีเราก็จะรู้ความคิดเพื่อนด้วย เรารู้จักกันมารวมๆกี่ปีแล้วโอ้ยมึง9ย่าง10 ปีหน้าก็ไปกันเลยนะ เพราะว่าปีหน้า65 ไม่ได้ โอ้ย9ย่าง10 พังอีกแล้ว หวังว่านะอันนี้คือความคาดหวังของผมนะ ผมหวังว่าผมจะแบบได้ออกไปเที่ยวในพาร์ทของ YouTube ของคุณกับพวกเราทั้ง4คนไปประจนภัยนู่นนี่นั่นเลย ผมโคตรคาดหวังเลยเพราะผมอยากไปเที่ยวมาก แต่เดี๋ยวจะต้องมีเพราะว่าพวกมึงดันไปมาแล้วกูไม่ว่างโคตรเซ็ง แต่เห็นไหมถึงทุกวันนี้นะ โตจนจะ30เป็นอยู่แล้วอะ ก็ยังคิดกัน ทุกอย่างนี้ใส่ก็ยังเหมือนเดิมอย่างแบบ เออ มึงไปเที่ยวปุ๊บมึงบอกคิดยังก็แต่นี้มาแล้วไม่จะเป็นการแบบคือมันอยากให้ไปด้วยกันหมดแต่ถ้าเราจะถามกันคร่าวๆตลอดว่าใครว่างวันไหนตารางอะไรไงส่วนวัยการทำงานมันแบบตารางมันก็ยากมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะ ดูกันเยอะๆซับสไครป์เยอะขอยอดเยอะ คอมเมนต์เยอะๆอยากให้ไปไหนอยากให้อะไร ๆแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันแล้วเดี๋ยวทุกคนจะรู้เลยเวลาไอ้พวกนี้ไปเที่ยวกันเป็นไง เดี๋ยวมึงหาจังหวะนะแล้วบอกกดไลค์กดแชร์ให้ทางเพื่อน กดไลค์กดแชร์กระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับช่อง ไม่เลย เจอกันครับเพื่อน อะไรนะ ไว้มีสปอนเซอร์เข้าตอนเดี๋ยว คิดว่าได้ของสปอนเซอร์เขา ต่อเลยนะเทปหน้านะ จริง ถ้าเกิดยังอัดอยู่ ช่องไม่สี่นะครับผม ถ้าคุณลูกค้านะครับสนใจนะเฮ้ยเห็นทาร์เก็ตเห็นคอนเทนต์ของช่องนี้แบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะคุณลูกค้าทุกคนครับยินดีมากฮะใครเข้ามาตอนนี้เป็นโปรดักต์แรกสินค้าแรก จริง แน่นอนเพราะเราจัดเต็มอยู่แล้ว จริงเผลอๆนะ คุณจะเป็นทั้งโปรดักต์แรกและโปรดักต์สุดท้ายเลยก็ด้วยไม่ได้เนาะ